นี่ไม่มีผ้าปูเตียงไม่มีอุปกรณ์ใดๆสำหรับคนเจ็บไม่มียาฆ่าเชื้อไม่มีสบู่ไม่มีอาหารพิเศษสำหรับคนป่วยมีแต่เพียงยาที่ได้รับการจัดสรรจากทหารญี่ปุ่นเพียงน้อยนิดแต่ถึงกระนั้นทหารญี่ปุ่นก็ยังคงเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าโรงพยาบาลคนเจ็บเดินทางมาถึงโรงพยาบาลสนามที่ค่ายเฉลยช่องไก่ในอาการช็อกร่างกายสู้ผอมอิดโรยอย่างน่ากลัวเพียงแค่มองเห็นพวกเราก็รู้ว่าหลายคนจะไม่สามารถก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไปได้แต่ที่อเนจอนาถยิ่งไปกว่านั้นก็คือพวกเขาถูกส่งมาในสภาพที่ไม่แตกต่างไปจากฝูงปศุสัตว์ที่ถูกกวาดต้อนโดยทหารญี่ปุ่นหรือผู้คุมชาวเกาหลีที่ไม่มีแม้แต่ความปราณีนี่คือบันทึกของนายแพทย์ผู้เป็นเฉลยศึกในค่ายช่องไก่ที่ได้บันทึกไว้ถึงความโหดร้ายทารุณของค่ายช่องไก่วันนี้เราจะพาท่านไปย้อนอดีตกับค่ายเฉลยศึกฮฤโหดที่ช่องไก่บนเส้นทางรถไฟสายมรณะในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่2กองทัพญี่ปุ่นได้ทำการก่อสร้างเส้นทางรถไฟสายมรณะผ่านป่าดงดิบอันธุรกันดารของกาญจนบุรีมุ่งหน้าสู่ด่านเจดีย์3 องค์เพื่อเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟที่สร้างมาจากฝั่งพม่าการก่อสร้างใช้แรงงานจากเฉลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรเป็นจำนวนมากกว่า 60,000 นายที่ถูกส่งตัวมาจากสิงคโปร์มาลายาและอินโดนีเซียการก่อสร้างเต็มไปด้วยความยากลำบากทั้งจากสภาพภูมิประเทศที่รกทึบเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บและความทารุณโหดร้ายของผู้คุมญี่ปุ่นรวมถึงสภาพความเป็นอยู่ที่แร้นแค้นในค่ายเฉลยศึกส่งผลให้เฉลยศึกได้รับบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากในระหว่างการก่อสร้างญี่ปุ่นได้ทำการสร้างโรงพยาบาลหลักๆเพื่อใช้ในการรักษาพยาบาลบรรดาเฉลยศึกสัมพันธมิตรที่เจ็บป่วยจากการก่อสร้างทางรถไฟสายมรณะโรงพยาบาลสนามขนาดใหญ่ของญี่ปุ่นตั้งอยู่ที่ค่ายเฉลยศึกท่าเสาหรือสถานีน้ำตกในอำเภอไซโยกในปัจจุบันรวมทั้งยังจัดตั้งโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่ค่ายเฉลยช่องไก่ตำบลเขาปูนใกล้กับแม่น้ำแควน้อยรวมทั้งที่ค่ายเฉลยศึกท่ามะขามใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำแควในปัจจุบันนอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลสนามที่ค่ายเฉลยศึกบริเวณตัวเมืองกาญจนบุรีซึ่งปัจจุบันคือสถานีขนส่งใกล้ๆกับสถานีตำรวจกาญจนบุรีโดยเฉลยศึกเรียกค่ายแห่งนี้ว่าค่ายสนามบินหรือแอโรโดมแคมป์นอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลสนามขนาดใหญ่สำหรับเฉลยศึกตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมอีกด้วยที่นี่คือสุสานทหารสัมพันธมิตรที่ค่ายเฉลยช่องไก่บริเวณเขาปูนห่างออกจากตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรีไปประมาณ2 กิโลเมตรบริเวณนี้เป็นค่ายเฉลยศึกขนาดใหญ่กินอาณาบริเวณกว้างขวางมันถูกใช้เป็นสถานที่รวมพลของบรรดาเฉลยศึกที่ถูกส่งตัวมาจากทุกสารทิศก่อนที่จะถูกส่งตัวต่อไปยังจุดก่อสร้างต่างๆโดยเฉพาะการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควที่ท่ามะขามและที่วังลานตลอดจนเส้นทางรถไฟที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าดงดิบโดยเฉลยศึกชุดแรกเดินทางมาถึงค่ายช่องไก่แห่งนี้ในเดือนตุลาคม 2485 ด้วยความที่เป็นจุดพักขนาดใหญ่ทำให้ค่ายเฉลยช่องไก่ถูกขยายขึ้นเรื่อยๆเพื่อรองรับจำนวนเฉลยศึกที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้งก่อนที่จะถูกส่งต่อไปยังจุดต่างๆโดยมีอาคารสร้างด้วยไม้ไผ่หลังคามุงจากเป็นจำนวนถึง20 หลังสามารถจุคนได้ถึง 2,000 คนต่อมาเฉลยศึกได้รับอนุญาตจากผู้คุมญี่ปุ่นให้พัฒนาค่ายแห่งนี้ให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มขึ้นเช่นสร้างโบสถ์และโรงละครเพื่อใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจหรืออย่างน้อยก็เพื่อปลอบขวัญเหล่าเฉลยศึกที่ได้รับบาดเจ็บจากการก่อสร้างหรือเจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บในป่าลึกค่ายเฉลยที่ช่องไก่ยังเป็นจุดที่เฉลยศึกถูกเกณฑ์ไปเจาะช่องเขาหินที่อยู่ไม่ไกลนักช่องเขาดังกล่าวแม้จะมีขนาดไม่ใหญ่โตเหมือนช่องเขาขาดหรือที่เหล่าเฉลยศึกผิวขาวเรียกกันว่า Hellfire Pass หรือช่องไฟนรกส่วนญี่ปุ่นเรียกว่าช่องคอนยูแต่ช่องเขาที่ช่องไก่แห่งนี้ก็ทำให้เหล่าเฉลยศึกได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเป็นจำนวนไม่น้อยเช่นเดียวกันนอกจากนี้ค่ายเฉลยที่ช่องไก่ยังเป็นที่ตั้งโรงพยาบาลสนามขนาดใหญ่ที่มีห้องผ่าตัดเพื่อใช้รักษาเฉลยศึกที่เจ็บไข้ได้ป่วยจากค่ายเฉลยที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าโดยโรงพยาบาลสนามที่ช่องไก่เริ่มสร้างขึ้นในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2485 หรือภายหลังจากที่มีเฉลยศึกชุดแรกเดินทางมาถึงค่ายแห่งนี้เพียง1 เดือนนับเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลสนามแห่งแรกๆของเหล่าเฉลยศึกสัมพันธมิตรในจังหวัดกาญจนบุรีก่อนที่จะกลายเป็นโรงพยาบาลเฉลยศึกหลักแห่งหนึ่งของกองทัพญี่ปุ่นในประเทศไทยช่วงเวลาเดียวกันนี้เองที่การก่อสร้างทางรถไฟสายมรณะ
ดำเนินไปอย่างเร่งรีบเพื่อให้ทันกับการเคลื่อนทัพของกองทัพญี่ปุ่นโดยมีกรมทหารรถไฟที่ 9 สังกัดกองทัพภาคใต้ของญี่ปุ่นเป็นหน่วยรับผิดชอบความยากลำบากในการก่อสร้างก็คือเส้นทางรถไฟสายมรณะตลอดทั้งสายนี้ต้องรักษาระดับความสูงไว้ที่ระดับความสูงจากน้ำทะเลโดยเฉลี่ยประมาณ200 เมตรเพื่อให้สะดวกต่อการเคลื่อนที่ของขบวนรถไฟการก่อสร้างจึงจำเป็นต้องใช้แรงงานเฉลยศึกในการเจาะภูเขาถมหุบเหวสร้างสะพานหรือปรับพื้นที่เพื่อให้เส้นทางรถไฟมีระนาบเดียวกันตลอดทั้งสายยิ่งการก่อสร้างมีความสลับซับซ้อนด้านวิศวกรรมและมีความเร่งรีบมากขึ้นเท่าใดผู้คุมญี่ปุ่นก็ยิ่งกระทำทารุณต่อเหล่าเฉลยศึกมากขึ้นตามไปด้วยจนเกิดตำนานของคำว่าสปีดโดซึ่งเป็นคำที่ผันมาจากคำว่าสปีดในภาษาอังกฤษแต่ออกสำเนียงเป็นภาษาญี่ปุ่นสปีดโดเป็นคำที่ผู้คุมญี่ปุ่นใช้ตะโกนเร่งเหล่าเฉลยศึกในการก่อสร้างประกอบกับสภาพของป่าดงดิบที่เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บนานาชนิดทำให้เราเฉลยศึกได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเฉลยที่เจ็บป่วยแต่ยังคงรอดชีวิตอยู่ก็จะถูกส่งจากพื้นที่ป่าดงดิบกลับมายังค่ายช่องไก่เพื่อทำการรักษาตัวส่วนใหญ่เฉลยที่เจ็บป่วยเหล่านี้จะถูกนำลงเรือล่องแม่น้ำแควมาจากค่ายเฉลยในป่าลึกเพื่อนำมารักษาตัวแม้คำว่าโรงพยาบาลอาจจะทำให้ดูเหมือนว่ามีการรักษาพยาบาลที่ดีสำหรับเฉลยศึกแต่ที่จริงแล้วโรงพยาบาลที่ค่ายเฉลยช่องไก่เป็นไปแบบอัตคัดขัดสนหรือตามมีตามเกิดเพราะเหล่าเฉลยศึกแทบไม่ได้รับยาหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ใดๆจากทหารญี่ปุ่นเลยตัวโรงพยาบาลถูกสร้างด้วยไม้ไผ่และมุงหลังคาด้วยจากคนเจ็บจะนอนอยู่บนเตียงไม้ไผ่ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างหยาบๆมีเพียงเศษผ้าที่ไม่ต่างจากผ้าคีริ้วผืนเล็กๆห่มพวกเขาเพื่อให้ความอบอุ่นในยามที่หนาวเหน็บจากอาการไข้ขึ้นสูงเราเฉลยศึกต้องดัดแปลงอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆขึ้นเองทั้งแก้วน้ำจานกระโถนภาชนะใส่สิ่งของรวมถึงเตียงผ่าตัดเตียงนอนผู้ป่วยโต๊ะเก้าอี้ล้วนทำมาจากต้นไผ่ซึ่งขึ้นปกคลุมอยู่รายรอบค่ายเฉลยในช่วงที่การก่อสร้างเต็มไปด้วยความเร่งรีบสูงสุดอันเนื่องมาจากความล่าช้ากว่ากำหนดการที่วางไว้ทำให้ค่ายเฉลยศึกช่องไก่ต้องรองรับเฉลยศึกที่ได้รับบาดเจ็บถึงกว่า 2,000 คนในคราวเดียวกันความแออัดยัดเยียดของคนป่วยบวกกับความอัตคัดขัดสนทางด้านอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ส่งผลให้อัตราผู้เสียชีวิตในโรงพยาบาลช่องไก่มีสูงมากโดยในช่วงกลางปี 2486 อัตราผู้เสียชีวิตที่ค่ายช่องไก่มีสูงถึง 60 ถึง 100 คนต่อเดือนเลยทีเดียวทำให้ค่ายเฉลยช่องไก่ต้องมีการสร้างสุสานสำหรับเฉลยศึกที่เสียชีวิตขึ้นแต่อย่างไรก็ตามโรงพยาบาลสนามที่ค่ายเฉลยช่องไก่ก็ยังได้รับการยอมรับว่าเป็นโรงพยาบาลที่ดีกว่าโรงพยาบาลสนามอื่นๆที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าเพราะมีทั้งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจตลอดจนมีอาหารการกินที่ค่อนข้างจะเพียงพอต่อเหล่าเฉลยศึกทอมมอริสนักประวัติศาสตร์ออสเตรเลียได้บรรยายถึงบรรยากาศในโรงพยาบาลเฉลยศึกที่ช่องไก่ว่าที่นี่ไม่มีผ้าปูเตียงไม่มีอุปกรณ์ใดๆที่จะอาบน้ำให้กับคนเจ็บไม่มีสบู่ไม่มียาฆ่าเชื้อไม่มีอาหารพิเศษสำหรับคนป่วยมีแต่เพียงยาที่ได้รับการจัดสรรจากญี่ปุ่นเพียงน้อยนิดแต่ถึงกระนั้นทหารญี่ปุ่นก็ยังคงเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลค่ายช่องไก่แห่งนี้บรรดาเฉลยศึกพยายามบริหารจัดการสิ่งต่างๆภายในโรงพยาบาลให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดพวกเขาแบ่งโรงพยาบาลออกเป็นแผนกมีห้องผ่าตัดเพื่อให้สะดวกต่อการดูแลรักษาเฉลยศึกที่มีหลากหลายโรครวมไปถึงผู้ได้รับบาดเจ็บจากการก่อสร้างเช่นถูกสะเก็ดหินจากระเบิดหรือถูกต้นไผ่บาดจนเป็นแผลเวอะหวะแต่ละแผนกพยายามที่จะรักษาความสะอาดอย่างเต็มที่แต่ก็เป็นไปได้ยากยิ่งทำให้อาการติดเชื้อเกิดขึ้นจนกลายเป็นเรื่องปกติอหิวาตกโรคเป็นอีกโรคหนึ่งที่เหล่าเฉลยศึกเป็นกันมากดังนั้นผู้ป่วยอหิวาตกโรคจะถูกแยกไปยังพื้นที่เฉพาะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดไปยังคนไข้อื่นๆในโรงพยาบาลอุปสรรคอีกประการหนึ่งของโรงพยาบาลค่ายเฉลยช่องไก่คือพวกเขามักจะได้รับคนเจ็บหรือคนไข้ที่มีอาการสาหัสแม้ในช่วงแรกคนเจ็บจะอยู่ในสภาวะที่ไม่รุนแรงมากนักแต่กว่าที่พวกเขาจะได้รับอนุญาตจากทหารญี่ปุ่นผู้ซึ่งพยายามใช้แรงงานของเฉลยศึกเหล่านี้อย่างคุ้มค่าแม้จะเจ็บป่วยเพียงใดก็ตามจนอาการของคนเจ็บทรุดหนักไม่สามารถทำงานได้แล้วผู้คุมญี่ปุ่นจึงจะอนุญาตให้ส่งตัวมายังโรงพยาบาลที่ค่ายช่องไก่นอกจากนี้อาการของคนไข้บางคนก็ต้องย่ำแย่ลงไปอีก
อันเนื่องมาจากการเดินทางที่ห่างไกลอย่างมากจนเมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงมือแพทย์ก็ไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้แล้วนายแพทย์เฉลยศึกอังกฤษผู้หนึ่งที่อยู่ที่โรงพยาบาลช่องไก่ได้บันทึกเอาไว้ว่าคนเจ็บเดินทางมาถึงค่ายช่องไก่ในอาการช็อกร่างกายสู้ผอมอิดโรยไร้เรี่ยวแรงอย่างน่ากลัวเพียงแค่มองเห็นเราก็รู้ว่าพวกเขาหลายคนจะไม่สามารถก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไปได้พวกเขาคงจะต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอนและที่น่าอเนจอนาถยิ่งไปกว่านั้นก็คือพวกเขาถูกส่งมาในสภาพที่ไม่แตกต่างไปจากฝูงปศุสัตว์ที่ถูกกวาดต้อนโดยทหารญี่ปุ่นหรือผู้คุมชาวเกาหลีที่ไม่มีแม้แต่ความปราณีเป็นที่น่าสังเกตว่าโรงพยาบาลที่ค่ายเฉลยช่องไก่แห่งนี้ไม่ได้รับรักษาแต่เพียงเฉลยศึกเท่านั้นคนงานจากพม่าจีนอินเดียซึ่งญี่ปุ่นรวมเรียกว่าพวกโรมูชาซึ่งมีจำนวนนับแสนคนที่ถูกว่าจ้างมาสร้างทางรถไฟร่วมกับเหล่าเฉลยศึกคนงานพื้นถิ่นหรือพวกโรมูชานี้ต่างก็ได้รับการปฏิบัติอย่างโหดร้ายไม่แตกต่างไปจากเฉลยศึกสัมพันธมิตรทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากดังนั้นบุคลากรทางการแพทย์ของเฉลยศึกออสเตรเลียจึงได้รวมกำลังกันในช่วงกลางปี 2486 เพื่อจัดตั้งหน่วยแพทย์โดยใช้นามหน่วยว่าหน่วย K และหน่วย L โดยหน่วย K มีกำลังพลประมาณ 230 นายและหน่วย L มีกำลังพลประมาณ 115 นายทำหน้าที่ในการรักษาคนงานโรมูชาในจุดก่อสร้างต่างๆเช่นที่ท่ามะขามและที่ไซโยกเป็นต้นในช่วงต้นปี 2488 ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของสงครามโรงพยาบาลเฉลยศึกที่ค่ายท่ามะขามใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำแควได้ถูกปิดตัวลงเพราะญี่ปุ่นต้องการยุบค่ายเฉลยต่างๆภายหลังจากที่การก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควเสร็จสิ้นลงทำให้ผู้ป่วยที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในค่ายท่ามะขามถูกส่งมาแออัดยัดเยียดอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายช่องไก่เพิ่มขึ้นไปอีกโรงพยาบาลเฉลยศึกอีกแห่งหนึ่งคือโรงพยาบาลค่ายเฉลยท่าเสาหรือสถานีน้ำตกในปัจจุบันเดิมโรงพยาบาลแห่งนี้มีวัตถุประสงค์เพียงเพื่อใช้เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กประจำค่ายเฉลยก่อนที่จะขยายตัวเป็นโรงพยาบาลสนามขนาดใหญ่เนื่องจากค่ายเฉลยท่าเสาเป็นค่ายที่มีเฉลยศึกแออัดยัดเยียดอยู่ถึง 13,000 คนทำให้ในห่วงเวลาของการก่อสร้างเส้นทางรถไฟสายมรณะมีผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2486 ที่นี่มีคนไข้ถึง 2,400 คน1 ใน 3เป็นเฉลยศึกจากกองทัพออสเตรเลียพันโทแวรี่ดันล็อปนายแพทย์ออสเตรเลียสังกัดกองพันทหารราบที่ 8ซึ่งทำหน้าที่ผู้ควบคุมโรงพยาบาลแห่งนี้ในช่วงเวลาดังกล่าวได้เขียนบันทึกเอาไว้ว่าที่นี่ไม่ต่างอะไรไปจากโรงฆ่าสัตว์คนเจ็บนอนอยู่บนเตียงไม้ไผ่เกลื่อนกลาดไปหมดบาดแผลของพวกเขากลายเป็นสิ่งดึงดูดเหล่าแมลงวันนับร้อยตัวให้มาเกาะอยู่บนเสื้อผ้าและบาดแผลของเขานอกจากโรงพยาบาลสนามดังกล่าวข้างต้นแล้วยังมีโรงพยาบาลสนามที่ค่ายเฉลยในจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งปัจจุบันคือสถานีขนส่งกาญจนบุรีโรงพยาบาลสนามแห่งนี้จัดตั้งขึ้นในปี 2486 โดยเฉลยศึกทั้งหมดอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของพันโทฟิลิปทูซี่ซึ่งเป็นนายทหารอาวุโสสูงสุดในบรรดาเฉลยศึกที่เข้ามาทำการก่อสร้างเส้นทางรถไฟสายมรณะครั้งนี้โดยก่อนหน้านี้เขาเป็นผู้บังคับบัญชาเหล่าเฉลยศึกที่ค่ายท่ามะขามและมีบทบาทอย่างมากในการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควรวมทั้งยังเป็นผู้ที่พยายามปกป้องชีวิตของเหล่าเฉลยศึกทุกคนภายใต้การบังคับบัญชาของเขาทูซี่และพันโทแวรี่ดันล็อปคือผู้ที่ประสานงานกับนายบุญผ่องสิริเวชพันธ์นักธุรกิจคนไทยในกาญจนบุรีที่ลักลอบนำยาและอาหารเข้าไปช่วยเหลือบรรดาเฉลยศึกจนความกล้าหาญของนายบุญผ่องได้รับการยกย่องจากเหล่าเฉลยศึกเป็นอันมากโดยบุคลิกอันโดดเด่นของทูซี่ไม่เพียงแต่ทำให้เขาได้รับการยอมรับจากบรรดาเฉลยศึกเท่านั้นแต่ยังทำให้เขาเป็นที่ยอมรับจากทหารญี่ปุ่นอีกด้วยเขาถูกส่งตัวจากโรงพยาบาลที่ท่ามะขามมายังโรงพยาบาลสนามที่ค่ายเฉลยในเมืองกาญจนบุรีเขาทำการปรับปรุงโรงพยาบาลดังกล่าวให้มีขนาดใหญ่เช่นเดียวกับโรงพยาบาลค่ายเฉลยท่าเสาและโรงพยาบาลค่ายช่องไก่มีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งคือเรามักจะได้ยินเรื่องราวของคนไทยที่เข้าไปช่วยเหลือเหล่าเฉลยศึกอยู่เสมอแต่เรื่องราวที่คนไทยอาจไม่เคยได้ยินก็คือการช่วยเหลือทหารญี่ปุ่นในการไล่ล่าจับกุมเหล่าเฉลยศึกที่หลบหนีออกมาจากค่ายเฉลยจากเอกสารรายงานบันทึกเหตุการณ์ของกระทรวงมหาดไทยระบุว่าเฉลยศึกอังกฤษรวม6 นายได้หลบหนีออกจากค่ายเฉลยศึกในจังหวัดกาญจนบุรี
ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม 2486 บรรดาเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านได้เข้าช่วยเหลือฝ่ายญี่ปุ่นทำการค้นหาและจับกุมเหล่าเฉลยศึกเหล่านั้นกลับมาได้ทั้ง 6 นายทั้งหมดเป็นนายทหารชั้นร้อยเอก1 นาย10 โท 1 นายอีก 4 นายเป็นพลทหารจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งตัวเฉลยศึกทั้งหมดให้กับสารวัตรทหารญี่ปุ่นรับตัวต่อไปเป็นที่ทราบกันดีว่าโทษฐานของการหลบหนีออกจากค่ายเฉลยส่วนใหญ่จะจบลงด้วยการประหารชีวิตบันทึกฉบับนี้แสดงให้เห็นว่าแม้จะมีความเคลื่อนไหวของประชาชนในการลักลอบช่วยเหลือเฉลยศึกสัมพันธมิตรคอยให้น้ำและอาหารแก่เฉลยศึกแต่ก็ยังมีคนไทยบางส่วนที่สนับสนุนกองทัพญี่ปุ่นในการปฏิบัติภารกิจไล่ล่าเหล่าเฉลยศึกอย่างแข็งขันเช่นกันนอกจากโรงพยาบาลเฉลยศึกในจังหวัดกาญจนบุรีแล้วยังมีโรงพยาบาลเฉลยศึกอีกแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐมซึ่งถือว่าเป็นโรงพยาบาลสนามที่ใหญ่ที่สุดที่รองรับผู้ป่วยจากการก่อสร้างทางรถไฟสายมรณะที่นี่มีเตียงถึงเกือบ 10,000 เตียงแต่เป็นที่น่าเสียดายที่โรงพยาบาลแห่งนี้จัดตั้งขึ้นอย่างล่าช้าโดยตั้งขึ้นในเดือนมกราคม 2487 ซึ่งเป็นช่วงที่การก่อสร้างเกือบจะแล้วเสร็จและมีเฉลยศึกเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากแล้วจากภาพถ่ายทางอากาศของเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรแสดงให้เห็นถึงค่ายเฉลยศึกขนาดใหญ่ดังกล่าวพร้อมกับองค์พระปฐมเจดีย์อย่างชัดเจนโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดนครปฐมแห่งนี้ได้ทำการโอนย้ายแพทย์บุคลากรทางการแพทย์และคนเจ็บจากโรงพยาบาลค่ายเฉลยท่าเสาซึ่งเวลานั้นต้องรองรับคนเจ็บที่มีจำนวนถึง 8,000 คนนอกจากนี้ยังมีเฉลยศึกที่ได้รับบาดเจ็บจากโรงพยาบาลค่ายเฉลยศึกท่าม่วงก็ถูกส่งตัวมารักษาตัวที่นี่โรงพยาบาลเฉลยศึกที่นครปฐมทำการรักษาคนเจ็บจนกระทั่งสิ้นสุดสงครามในเดือนสิงหาคมปี 2488 ปัจจุบันโรงพยาบาลประจำค่ายเฉลยศึกต่างๆได้ถูกรื้อถอนไปจนไม่เหลือซากแล้วคงเหลือแต่เพียงค่ายเฉลยศึกที่ช่องไก่ซึ่งถูกจัดให้เป็นสุสานทหารสัมพันธมิตรที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีแม้จะมีขนาดเล็กกว่าสุสานทหารสัมพันธมิตรที่ดอนรักในตัวเมืองกาญจนบุรีแต่ที่สุสานช่องไก่แห่งนี้ก็มีร่างของทหารจากเครือจักรภพอังกฤษจำนวน 1,426 นายและจากเนเธอร์แลนด์จำนวน 313 นายนอนทอดร่างอย่างสงบนิ่งอยู่เพื่อเป็นอนุสรณ์ย้ำเตือนถึงความโหดร้ายของสงครามที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้